กันค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่2เลขที่32ค่ะวันนี้หนูจะมาทำท่าเรียนแบบสัตว์ค่ะผมชื่อเด็กชายกันรหัสอิเตภาษาเขียนเลขที่5อยู่ป.2/2ให้ผมจะมาทำท่าแบบสัตว์ท่าที่1ท่าเป็ดครับท่าที่2ท่านกครับบินด้วยท่าที่2ม้าครับท่าที่6งูครับรายบางตัวต่อไปนกอย่างนี้บินนกตัวต่อไปลิงกบทำไงกระโดดด้วยนี่เหมือนกบตัวต่อไปม้ากระโดดขาด้วยตักขาด้วยนี่ม้าตัวสุดท้ายงูไง
งูสกปรกสวัสดีครับผมเด็กชายกลทรทัพบุญกุลเลขที่23อยู่ชั้นป .2/2 ผมจะมาเรียนแบบท่าสัตว์ที่ผมได้คือลิงครับเริ่มครับอันนี้มาทำลายประกอบท่าทางเคลื่อนไหวเอียงด้วยท่าอะไรครับลูกท่านกแล้วหนูทำท่าอะไรเป็นอีกท่าอะไรอีกลิงทำไงขอบคุณครับสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนารีรัตน์คำสิริชั้นป .2/2 เลขที่7ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนแบบสัตว์กันนะคะท่าที่1เป็ดค่ะกาบท่าที่2นกค่ะท่าที่3งูค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนาทีดานูเขาเลขที่18ค่ะครับไม่ใช่เรามาเริ่มกันเลยนะครับเป็ดนะครับเราจะเรียนแบบจากท่าการเดินนะครับการเดินของเป็ดก็คือเอามือทั้งสองข้างนะครับนักเรียนแตะไว้ที่เอวขาชิดนะครับย่อเข่าและเรามาเริ่มเดินกันเลยนะครับวันนี้เราจะเป็นเป็ดกันกาบครับต่อไปเป็นท่าที่2นะครับก็คือท่าของนกนะครับเราจะมาเรียนแบบการเคลื่อนไหวโดยการบินนะครับเราจะบินกันแล้วแหละกางมือออกมาให้เหมือนการบินกางมืองอนออกมาให้เหมือนการตั้งวงนะครับและก็ทำสลับไปมาขยับได้นะครับเราจะบินเหมือนนกกันเลยไปบินกันครับท่าต่อไปก็คือเจ้าลิงนั่นเองนะครับเป็นการเรียนแบบจากการเดินนะและร่างกายของลิงโดยเอามือนะครับข้างหนึ่งจับไว้ที่เอวนักเรียนอีกมือหนึ่งนะครับไปเกาที่หัวนะครับวันนี้เราจะเป็นลิงกันต่อไปนะครับเป็นท่ากบก็คือครูจะเรียนแบบนะครับให้นักเรียนเรียนแบบการเคลื่อนไหวของกบคือการกระโดดนั่นเองคือการเอามือนะครับนักเรียนมาแตะที่พื้นให้มันเป็นขาทั้ง4ขาเหมือนกบเลยถ้าเรียนแบบศาสตร์ถ้าอะไรถ้าลิงก่อนถ้าลิงเนี่ยลูกถ้าลิงใช่ไหมถ้าม้าลูกกบถ้างูลูกงูนะถ้าเป็ดจะเดินยังไงถ้าเป็ดเพนกวินนะเพนกวินเดินเนี่ยถ้านกอะลูกบินด้วยนี่ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนาการนุธรรมชื่อเล่นชื่อเฟซบุ๊กอยู่ชั้นป .2/2 เลขที่15วันนี้หนูจะมาทำท่าเป็ดค่ะอันดับที่1ทำแบบนี้บ๊ายบายกาบยินเลยต่อไปค่ะกระโดดเลยไปยิงต่อไป